ในข้อมูลผมมีอยู่1คอลัมน์นะครับก็คือคอลัมน์ Date ข้อมูลนี้ครึ่งปีแรกมันเป็นปี2024ผมจะลอง add คอลัมน์นะครับแล้วก็ไปที่ Date ผมเพิ่ม Year ออกมาจะเห็นว่ามันเป็น2024นะฮะตอนครึ่งปีแล้วก็ครึ่งปีหลังจะเป็น2567ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนวันที่นะครับให้เป็นปีคศทั้งหมดเลยวิธีทำก็คือเดี๋ยวเราต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ เงื่อนไขที่เราจะใช้แบ่งก็คือเราจะบอกว่าถ้าปีมันมากกว่า2443แน่นอนมันจะต้องเป็นปีพุทธศักราชแต่ถ้ามันน้อยกว่า2443มันจะเป็นปีคริสตศักราชสาเหตุที่ผมเอา2443มาตั้งเป็นเงื่อนไขเพราะว่าใน Excel นะครับปีที่มันเริ่มต้นนับค่าวันที่เป็นเลข1นะครับ ก็คือปี1900ซึ่งมันตรงกับปีพุทธศักราช2443นะครับทีนี้เวลาเราทำนะครับเราจะ add column แล้วก็ไปที่ conditional column ผมจะสร้างเงื่อนไขว่าถ้าปีมันมากกว่าก็คือ greater than 2443มันจะต้องเป็นปีพุทธศักราชผมขอเลือกคอลัมน์ date รอไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่มันจะเป็นปีคริสตศักราชผมขอเลือกคอลัมน์ date รอไว้ก่อนผมกดโอเคตอนนี้เราได้ข้อมูลที่เป็นเงื่อนไขออกมาแล้วนะครับซึ่งข้อมูลของคอลัมน์นี้ตอนนี้มันยังเหมือน date ตรงนี้อยู่นะฮะผมจะมาที่เงื่อนไขนะครับที่ formula bar ตัวนี้ ตอนนี้มันอ้างอิงคอลัมน์ year นะครับมากกว่า2443ผมไม่ต้องการให้มันอ้างอิงคอลัมน์ year นะครับผมต้องการให้มันอ้างอิงไปที่คอลัมน์ date ตรงๆเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป็น date year แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์ date ฟังก์ชัน date year นะครับตามด้วยชื่อคอลัมน์ date มันจะเปลี่ยนค่าวันที่ให้เป็นปีนะครับผมกด enter ขอโทษครับผมลืมเปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บตรงนี้ enter ใหม่ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วถัดมานะครับเดี๋ยวผมขอจัดตรงนี้นิดหนึ่งผมกด shift enter เรียกว่าเป็น if แล้วก็ then แล้วก็ else นะครับเงื่อนไขเราบอกว่าถ้าปีมันมากกว่า2443มันจะเป็นพศดังนั้นเราต้องทำอะไรมันสักอย่างที่ตรงนี้นะครับส่วนถ้ามันไม่ใช่โอเคเรายอมรับว่าเป็นเดทแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปลี่ยนค่าเดทตรงนี้นะฮะให้เป็นปีคศวิธีทำนะครับเรารู้แล้วว่าการดึงปีออกมาเราใช้ date year เราพิมพ์ date year เข้าไปเปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ผมลบ2ผมลบ543นะครับมันจะออกมาเป็นปีลองกด enter ดูตอนนี้มันได้เป็นปี2024แล้วนะครับจากนั้นเราแปลงต่อนะครับตอนนี้เราได้ปีแล้วเราต้องการเดือนและวันนะครับให้ประกอบกันกลายเป็นวันที่วิธีการทำให้กลายเป็นวันที่กด Sharp นะครับแล้วก็เราใช้ฟังก์ชัน date แล้วก็เปิดวงเล็บมันจะตามด้วยปีนะฮะแล้วก็จากนั้นเราใส่เดือนเดือนก็คือ date month แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ date จากนั้นเป็นวันที่นะครับก็คือ date day แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ date เสร็จแล้วกดเสร็จแล้วตรงนี้ต้องปิดวงเล็บของ date อีกทีหนึ่งแล้วก็ enter ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ทุกบรรทัดกลายเป็นปีเรียบร้อยแล้วและเราไม่ได้อ้างอิงที่คอลัมน์ year เลยนะฮะตอนนี้ดังนั้น
ที่เรา insert year ที่สเต็ปก่อนหน้านี้เราสามารถลบทิ้งได้เรา delete ได้เลยเท่านี้นะครับเราก็จะได้คอลัมน์ใหม่ซึ่งมีปีที่ถูกต้องดังนั้นถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะครับเราสามารถ copy code ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาเขียนสูตรใหม่ให้ยุ่งยากฝากไว้นิดนึงนะครับการแก้ไขข้อมูลไม่ว่าจะเป็นวันที่หรือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถเข้าไปแก้ไขที่ต้นทางก็คือที่ Database ได้จะดีกว่าการที่เราจะต้องมาแก้ไขใน Power Query ที่มันเป็นปลายทางดังนั้นข้อสำคัญก็คือการทำข้อมูลต้นทางให้ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งสำคัญกว่าการมาแก้ใน Power Query ซึ่งเป็นปลายเหตุถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ